เราก็มาศึกษากันในชุดที่4นะครับชุดป้อนกลับนะครับชุดนี้ก็จะประกอบไปด้วย CA 3140นะครับทำหน้าที่เป็นหัวใจหลักในส่วนนี้นะครับตัวนี้เขาป้อนกลับอะไรบ้างหน้าที่ของเขาจะมี2ส่วนครับส่วนที่1ก็คือป้อนกลับในความผิดพลาดของระบบนะครับถ้าเกิดระบบทำงานผิดพลาดมีกระแสเกินหรือแรงดันไม่พอหรือต่างๆเนี่ยเขาก็จะทำหน้าที่ส่งสัญญาณมาให้ชุดโปรเทคครับชุดนี้นะชุดโปรเทคนะครับทำการตัดระบบเลยนะครับอีกส่วนหนึ่งครับอีกส่วนหนึ่งเนี่ยเขาจะทำหน้าที่ในการปรับกระแสนะครับปรับกระแสการเชื่อมจะให้แรงให้เบาก็จะอยู่ในส่วนนี้นะครับเวลาที่เราเชื่อมหน้าตู้เสร็จเนี่ยสมมุติเราตั้งกระแสที่100แอมป์นะครับระบบก็จะตรวจสอบว่าได้100แอมป์จริงไหมเกินไปไหมหรือน้อยไปไหมนะครับไอ้ตัวนี้ก็จะรายงานรับเข้ามานะครับรับเข้ามาแล้วก็ประมวลผลนะการประมวลผลของเขาคือเปรียบเทียบแรงดันนี่แหละแล้วก็ส่งสัญญาณมาให้SG 3525นะครับโดยผ่านมาที่เข้าที่ขา9นะครับเข้าที่ขา9ผ่านทรานซิสเตอร์ตัวนี้นะครับก็ดูในส่วนของตัวป้อนกลับกันก่อนนะครับอันนี้เป็นวงจรหน้าตู้นะวงจรหน้าเครื่องที่ต่อสายเชื่อมนะครับขั้วลบขั้วบวกนะจากนั้นเนี่ยเขาก็จะมี R ตัวหนึ่ง 2.2K โดยประมาณนี้นะครับแล้วก็ป้อนกลับมาที่พินที่1นะครับก็คือ CN1 นะ CN1 อันนี้อยู่แผงกลางนะแผงกลางแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเขาจะป้อนกลับตั้งแต่ไฟออกมาจากเครื่องเนี่ยก็จะผ่านก่อนที่จะเข้า R ชั้นอันนี้คือ R ชั้นนะครับแล้วก็หลังจาก R ชั้นมานะครับมีป้อนกลับมาก่อนเข้า R ชั้นกับหลัง R ชั้นนะครับก็มีทั้งหมด3เส้นอันนี้สายจากข้างบนนะครับสายจากด้านล่างวิ่งปื๊ดขึ้นมาที่แผงบนก็จะเข้าในส่วนไอ้3พินนี้นะครับ1 2 3นะครับมาจากหน้าตู้เลยนะครับพูดง่ายๆนะ3พินนี้มาจากหน้าตู้เส้นหนึ่งเป็นกราวเส้นหนึ่งเป็นไฟลบเส้นหนึ่งเป็นไฟบวกโดยประมาณนี้ไอ้เส้นที่เป็นไฟลบเนี่ยเขาจะวิ่งไปที่วงจรหน้าตู้นะครับวงจรวอลลุ่มนะให้วอลลุ่มปรับขึ้นลงได้ส่วนอีกเส้นหนึ่งเนี่ยจะเป็นไฟที่บอกว่ากระแสเนี่ยจะมากจะน้อยจะวิ่งเข้าที่พิน4ของแผงตั้งตรงนี้นะครับเจ้าพิน4เนี่ยก็รายงานมาที่ออฟแอมด้วยแล้วก็ไอ้ที่ปรับกระแสหน้าตู้จากวอลลุ่มก็รายงานมาที่ออฟแอมเข้าขาโดยกันจะหักล้างจะเสริมจะหักล้างกันนะครับประมาณนี้นะครับก็มาดูวงจรครับตรงนี้วงจรนะนี่ครับวงจรนะอันนี้จากแผงกลางนะครับ CN1 นะวิ่งปื๊บเป็นสายเข้ามาก็จะเข้ามาที่ CN2 อยู่แผงบนแล้วนะครับตอนนี้แผงบนก็คือเจ้าตัวนี้ CN2 นะครับแผงบนแล้วนะไล่ไปด้วยกันครับนี่คือ CN2 แผงบนตรงนี้นะครับก็จะมีตัวหนึ่งลงกราวนะครับตัวหนึ่งลงกราวลงกราวเราไม่พูดถึงนะครับคราวนี้ก็จะมาอยู่2ส่วนคราวนี้มา2ส่วนครับมา A กับ B นะครับ A เนี่ยจะเป็นไฟนะครับจะเป็นไฟหน้าตู้เหมือนกันแล้วจะวิ่งไปที่วงจรชุดวอลลุ่มหน้าตู้นะครับชุดนี้เป็นชุดวอลลุ่มนะวิ่งไปหน้าตู้นะครับก็มีทรานซิสเตอร์มีซีเนอร์อะไรต่างๆนะครับเจ้าหน้าตู้อยู่ตรงไหนถ้าดูตัวจริงเขาเนี่ยวิ่งจากนี้นะครับมี R มีซีเนอร์นะครับเนี่ยหน้าตู้ตรงนี้ไม่รู้ขาไหนนะวิ่งมาปื๊ดมี R มีซีเนอร์ตรงนี้วิ่งเข้ามาปึ๊ดทรานซิสเตอร์ตัวนี้ดำ1ตัวไอตัวนี้ครับทรานซิสเตอร์นะตัวนี้ก็จะรับไฟมาจากวอลลุ่ม12รับไฟเลี้ยงมา12โวลต์จาก IC ตัวนี้นะครับรับมาเลยนะแล้วก็ปรับครับมีไฟมากน้อยเนี่ยทรานซิสเตอร์เขาจะทำงานครับทำงานเข้ามากเข้าน้อยอยู่ที่กระแสตรงนี้นะครับแล้วก็อยู่ที่วอลลุ่มปรับวอลลุ่มเนี่ยเขาจะต่ออยู่หลังทรานซิสเตอร์ครับต่ออยู่หลังทรานซิสเตอร์เพราะฉะนั้นไฟ12โวลต์จะไหลได้นี่ก็ต่อเมื่อมีแรงดันป้อนกลับจากหน้าเครื่องเข้ามาครับเนี่ยเสริมกันเข้ามานะเสริมเข้ามาจากนั้นวอลลุ่มก็จะเป็นตัวปรับอีกครั้งหนึ่งครับดักไว้ว่าจะให้เข้ามากเข้าน้อยเข้ามากน้อยเท่าไหร่จะวิ่งไปที่พิน6ครับโดยผ่านไอ้เจ้าทิมเมอร์อีก1ตัวน่าจะตัวนี้แหละครับเนี่ยทิมเมอร์เลยนะแล้วก็วอลลุ่มน่าจะตัวนี้นะครับวอลลุ่มหน้าเครื่องปรับมากปรับน้อยแล้วก็ชุดนี้ก็เสริมเข้ามาชุดนี้ก็ปล่อยไฟเข้าไปก็วิ่งเข้าไปที่พิน6ครับพิน6แผงตั้งซึ่งพิน6แผงตั้งนี่โดยมากถ้าเราวัดแล้วเนี่ยจะอยู่ประมาณ 0-3 โวลต์นะครับถ้าเราปรับวอลลุ่มนะหมุนวอลลุ่มหมุนขึ้นหมุนลงตรงนี้จะอยู่ที่ประมาณ 0-3 โวลต์ก็โอเคมาทิ้งไว้ที่พิน6เข้ามาที่ขาพิน6แล้วนะครับจากนั้นครับอีกชุดหนึ่งของหน้าตู้นะของหน้าเครื่องนะครับอีกชุดหนึ่งที่เป็นชุด B ครับชุด B เนี่ยเดี๋ยวนะเนี่ยชุด B ครับชุด B ขาที่2นะขาที่2เนี่ยออกจาก R ชั้นครับออกจาก R ชั้นอันนี้เป็นกระแสที่ไหลออกมาตรงนี้นะครับกระแสที่ไหลออกมาตรงนี้เข้าขา2นะขา2ขากลางนะครับวิ่งเข้ามาที่พิน4ครับพิน4นะก็จะไปรอที่พิน4แล้วตอนนี้
โอเคคราวนี้เราไปคุยวงจรในตัวนี้กันนะครับตัวนี้นะตัวนี้ก็อยู่หน้านี้ครับหน้านี้นะเนี่ยครับพิน4พิน6พิน4พิน6นะครับเจ้าพิน6มาจากวอลลุ่มครับก็ยิงเข้าขา2ของออฟแอมขา2ของออฟแอมตัวนี้นะพิน4แล้วครับพิน4ก็ยิงมาจากไอหน้าตู้เลยนะครับจากขั้วหน้าตู้โดยตรงผ่านอาชั้นออกมานะครับออกจากอาชั้นก็จะมาหักล้างกันมาเสริมมาหักล้างกันตรงนี้ที่ขา2ก็จะวิ่งไปที่ขา2เหมือนกันอีกส่วนหนึ่งก็วิ่งตรงมาครับวิ่งตรงมานี่เลยวิ่งตรงออกมาก็มารวมกันกับเจ้าขา6ตรงนี้เหมือนกันเพราะว่าตรงนี้แรงดันเข้ามาก็ทะลุออกจากออฟแอมก็จะประมวลผลครับก็จะคอมแพร์นะครับคอมแพร์หรือว่าทำการเปรียบเทียบแรงดันส่งออกมากออกน้อยนะครับส่งมากน้อยเท่าไหร่เนี่ยก็จะมีผลทำให้ทรานซิสเตอร์ตัวนี้ออนออฟครับทำงานเป็นวอลลุ่มทรานซิสเตอร์ตัวนี้ทำงานเป็นวอลลุ่มครับไม่ได้ทำงานเป็นสวิตช์แล้วนะวอลลุ่มตัวนี้ถ้าปรับมากไฟตัวนี้ก็ไหลลงไปมากถ้าปรับน้อยก็ให้ไฟตัวนี้ไหลลงไปน้อยครับประมาณนี้นะถ้าปรับมากนะครับถ้าปรับมากเขาก็จะดึงไฟลงถ้าตัวนี้ทำงานมากไฟ5โวลต์ที่จะไหลมาตรงนี้ได้เต็มเนี่ยเขาก็ดึงไฟลงครับดึงไฟลงกราวไปแต่ถ้าตัวนี้ไม่ทำงานสมมุติตัวนี้ไม่ทำงานเลยก็ไฟก็ไหลมาเต็มด้านนี้เลยครับถ้าตัวนี้ทำงาน 100% ไฟลง 100% ครับไฟด้านนี้ลง 100% ถ้าตัวนี้ทำงาน50ไฟก็ไหลได้50โดยประมาณหลักการนี้นะครับเจ้าทรานซิสเตอร์ตัวนี้อยู่ตรงไหนน่าจะอยู่ตรงนี้ครับตัวนี้นะตัวนี้นะพันวิ่งไปที่ไหนครับวิ่งไปที่ขา9เป็นขาคอมพาเลเตอร์นะครับข้างในเขาจะมีวงจรปรับแรงดันนะครับเขาจะมีวงจรปรับเขาเรียกว่าปรับดิวตี้ไซเคิลทำให้พันกว้างหรือแคบอยู่ในกระบวนการของ IC ถ้าเราเข้าใจแบบบ้านๆเราหน่อยก็คือขา9เป็นตัวปรับไฟครับปรับไฟให้แรงหรือให้น้อยโดยรับสัญญาณมาจาก Q1 แล้วก็รับสัญญาณจากออฟแอมซึ่งออฟแอมรับมาจากหน้าตู้นะครับหน้าเครื่องหน้าตู้ออกมานะครับรับมาจากวอลลุ่มไอ้ขา6นี่รับมาจากวอลลุ่มไอ้ขา4รับมาจากป้อนกลับนะครับก็จะประมาณนี้แล้วอาการเสียครับอาการเสียของชุดนี้เกิดจากอะไรก็ดูตรงนี้ครับก็จะมีอาการเสียใน2ส่วนคือ1อาการเสียแรงกับเบา1คือปรับไฟไม่ได้เลยปรับไฟไม่ได้แบบแรงมากแล้วก็ปรับไฟไม่ได้แบบเบามากนะครับก็จะมี2ส่วนถ้าA มีปัญหาก็จะปรับไฟไม่ได้ก็จะเบาครับเพราะว่าชุดนี้เป็นไฟเข้าวอลลุ่มขาพิน6นะถ้าพิน6มีปัญหาก็จะเบาครับแล้ว B ถ้า B มีปัญหาครับมีปัญหาปรับอะไรไม่ได้ต่างๆจะแรงครับจะแรงอย่างเดียวนะจะปรับไม่ได้ก็จะตรงกันข้ามกันแรงกับเบานะครับประมาณนี้นะครับ